สวัสดีค่ะคุณนุชนะคะถามมาหลังไมค์นะคะว่าดาวอะไรที่จะเป็นบอกว่าเราจะเป็นกัปตันได้อันนี้ก็บอกได้เลยนะคะว่าจากตำราอ้างอิงของอุโด ABC นะคะของแฮมันเลเฟลแล้วก็ของรูดปุนมุนนะคะเขาบอกแล้วเลยว่าดวงคนที่จะมีเป็นกัปตันนะคะต้องมีพื้นดวงอย่างแรกเลยก็คือมีจุดอาทิตย์เนปจูนโคโนสซึ่งในเลกซิคอนก็ได้เขียนบอกไว้เลยนะคะว่าอาทิตย์เนปจูนโคโนสแล้วก็มีอีกจุดหนึ่งคือ MC โคโนสเนปจูนหรือเนปจูนโคโนสเหมือนกันนะคะไม่ว่าจะสลับตำแหน่งยังไงก็แล้วแต่นั่นหมายถึงกัปตันหรือไพลอตแต่ถ้าเป็นพระข้อสนธิเล่ม ABC นะคะก็จะบอกว่าคนที่มีดวงอาทิตย์เนปจูนโคโนสเนี่ยนอกจากจะหมายถึงเป็นกัปตันละอาจจะเป็นคนที่มีปัญหาในเรื่องสุขภาพค่ะแล้วก็เป็นปัญหาสุขภาพที่อย่างมากด้วยคือแบบค่อนข้างแบบพิเศษฉะนั้นนะคะถ้าเราจะเช็คดวงนะของคนที่จะเป็นกัปตันหรือเป็นนักบินเนี่ยนะคะก็ต้องมีโครงสร้างพื้นดวงอันนี้ประกอบเพราะไม่อย่างนั้นเนี่ยบอกได้เลยว่าก็อาจจะต้องใช้ความพยายามมากกว่าคนอื่นเป็นพิเศษโอเคค่ะถ้าเราอยากจะเช็คอาชีพในฝันให้เพื่อนที่เป็นนักบินเราก็ต้องหาจุดนั้นให้ได้แล้วก็ต้องมีขอบคุณมากนะคะสวัสดีค่ะ